สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวยชาแนลทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกันกับโค้งสุดท้ายหวยไทยแล้วนะคะงวดนี้แอดก็ทำให้ดูคร่าวๆนะคะ2ตัวพวกชุดใหญ่ชุด2ตัวแอดก็ไม่ได้ทำเลยนะคะทำไปก็จะซื้อได้ไหมเนาะแต่ก็ทำให้ดูเป็นแนวทางแต่ว่างวดนี้ไม่ได้ทำนะคะงวดหน้าค่อยเอาเนาะงวดนี้ดูคร่าวๆไปก่อนละกันค่ะเลขดับบนนะคะให้ไปที่7นะคะดับบนให้ไปที่7ดับบนล่างนะคะดับบนล่างให้ไปที่ดับบนล่างให้ไปที่5นะคะดับบนล่างให้ไปที่5นะคะดับทั้งบนทั้งล่างอันนี้ดับสายแข็งนะคะดับสายแข็งของแอดเลยให้ไปที่5นะคะเลขวิ่งเม็ดเดียวให้ไปที่9ค่ะฟันเม็ดเดียวเลย936เนาะเพราะว่ามันต้องกลับหัว6ด้วยค่ะเม็ดเดียวไปเลย936นะคะดับล่างนะคะดับล่างให้ไปที่8ค่ะดับล่างให้ไปที่8นะคะอันนี้เลขฝันที่คนตะโกนบอกนะคะแฟนแอดฝันเห็น111ลอยมานะคะแฟนแอดฝันเห็น111ลอยมาทุกคนก็เอา77ด้วยไหมแต่มันดับ7นะแฟนแอดฝันเห็น111ลอยมาเนาะตามมันทุกหวยนี่แหละค่ะไม่รู้หวยไหนเลขวิ่งสูตร2นะคะงวดก่อนก็หลุดงวดนี้9ชนกัน3สูตรนะคะ9ชน3สูตรเลยของชัดไหมเนาะ93สูตรเลยนะคะอันนี้เป็นเลขฝันค่ะเผื่อใครเลขฝันเนาะแอดก็ซื้อติดหวยไทยด้วยนะคะเผื่อใครชอบด้วยนะคะหวยไทยเลขฝันทุกฝันนะคะจะรวมอยู่ในคลิปนี้เลยฝันทุกฝันแค่ฝันนี่ก็จะอ้วกและ FC บอกอันนี้ก็เป็น3ตัวนะคะ3ตัวตามสูตรเลยนะคะ3ตัวตามสูตรใครชอบก็ไปตัวใครชอบตัวไหนก็จัดค่ะใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับ3ตัวอันนี้เป็นสูตรตามตารางเขาค่ะเมื่อกี้เป็นชุดเต็มนะคะเมื่อกี้เป็นชุดเต็มเนาะเมื่อกี้เป็นชุดเต็มอันนี้เป็นชุด3ตัวนะคะมี93ด้วย785ดับหมดนะคะ785ดับใช่ไหมเมื่อกี้แอดพูดไปหมดแล้วเนาะดับบนดับล่างนะคะดับซ้ายแข็งนี่ดับอยู่ที่5ค่ะโอ้เลข5เลขดังด้วยเลขใครนะเลขน้องอุ๋งอิงเหรออุ๋งอิงจับได้5หรือเปล่าคะถ้าแอดวันนั้นแอดก็ดูอยู่นะถ้าดูไม่ผิดเนาะคอยดับแล้วแสดงว่าบ่ออกมันสิออกตัวนี้แหละพี่น้องนี่เม็ดเดียวนะคะกลัวไม่เห็นตรงนั้นก็เลยมาทำให้ตรงนี้เพิ่มอ้าวอันนี้เป็นชุดวินนะคะชุดวินพระเอกของเราเลยพระเอกของเราวันนี้ไม่ได้ลงคลิปค่ะแอดลืมค่ะเจอหลุดงวดสัญจรไปนะคะ9ชน3สูตรนะคะทั้งสูตรเม็ดเดียวสูตรเลขวิ่งสูตร2แล้วก็มาสูตรนี้ก็ชนที่9ค่ะยังอยู่ที่901ค่ะไม่รู้จะมา601 901อีกหรือเปล่าเนาะมานะแม่โอ้ยสิได้ถือ3ตัวมีห้วยดังมาทั้ง3ตัวเลยเนาะ901เอ้ยข้างล่าง39คักก็งวดนี้ให้ไปที่901ค่ะงวดนี้ให้ไปที่901นะคะมาดูตารางแล้วก็มาดูตารางชุดวินนะคะใครชอบตัวไหนนะคะแอดเอา901มาหาเลขอันนี้แอดก็ทำเป็นในนี้เนาะก็เป็น
ใครชอบ1ก็ไป191011ถ้า901ไม่หลุดนะคะถ้า901ไม่หลุดจะออกได้แค่นี้ค่ะแอดดักเบิ้ลไว้ให้นะคะดักเบิ้ลไว้ให้เพราะว่าแอดรู้สึกว่าปีนี้เบิ้ลน่าจะครองตำแหน่งนะคะแต่ก็ขอให้ลงล่างนะคะถ้ามาขอให้ลงล่างเพราะถ้ามาบนนี่แอดจับหามไม่ได้แน่นอนเพราะหามตามสูตรแอดไม่ชอบอยู่แล้วนะคะเพราะแอดจะมีเลขหวยไทยของแอดเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะก็เลขเล่นทุกวันนั่นแหละค่ะใครชอบ1ไปที่191011ใครชอบ2ไปที่292022นะ2122นะคะใครชอบ3ไปที่39เห็นไหมนี่39มีในชุดนะคะ39303133นะคะใครชอบ4ไปที่49404144ใครชอบ5ไปที่5950 5155ใครชอบ6ไปที่69606166นะคะใครชอบ6ไปที่69606166ใครชอบ7ไปที่79707177ใครชอบ8ไปที่89808188ใครชอบ9นะคะใครชอบ9ไปที่999091ใครชอบ0ไปที่090001ค่ะว้าวก็นี่นะคะ29โอ้ย29ก็เลขดัง59ก็คงซื้อไม่ได้แล้วนะคะ5952ไม่มีค่ะ52ไม่มีในตารางนะคะงวดนี้52ไม่มีในตารางงวดก่อนก็ไม่มียังออกเลยเนาะอันนี้เป็นชุดวินชุดพระเอกของเราค่ะก็26งวดนะคะหลุด3งวดหลุดสัญจรนะคะหลุดหวยสัญจรหลุด411ปีนี้ถือว่าหลุด2งวดนะคะปีที่ผ่านมาแอดหลุดแค่งวดเดียวนะคะนี่ปีที่ผ่านมาแอดหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวนะคะนอกนั้นได้หมดเลยหลักหน่วยหลัก10นะคะนอกนั้นได้หมดเลยหลักหน่วยหลัก10มาปีนี้นะคะมาปีนี้หลุดโอ้นี่หลุดหมดเลยค่ะงวดนี้ก็เข้าแล้วแหละต้องเข้าสิเพราะว่าสูตรนี้เป็นพระเอกของแอดนะคะมันต้องเข้าสิเนาะถ้าเข้าปุ๊บถ้า901เข้าปุ๊บมันจะอยู่ในตารางนี้ทันทีเลยค่ะใครที่ได้เด่น6มาจับใส่เลย696061ค่ะกัน66ไว้เลยค่ะถ้าสมมุติเนาะใครที่ได้3มาได้เด่น3มาตัวมาจับใส่กับของแอด901ก็จะเป็น393031แต่ติด33ไว้ด้วยแอดว่างวดปีนี้เบิ้ลน่าจะมาเยอะอยู่ได้เพราะว่าปีที่ผ่านมาเบิ้ลไม่มาเลยค่ะปีที่ผ่านมาแอดไม่ได้เบิ้ลซักบาทอันนี้เป็นหวยไอชุดไอนี่ไม่เกี่ยวนะคะว่าจะเขียนใส่อันนี้เขียนให้ทุกคนดูเห็นเนาะแอดเอาสมุดเก่ามาเขียนค่ะอันนี้เป็น3ตัวที่แอดเล่นประจำนะคะ3ตัวที่เล่นประจำไอ้พวกนี้เขียนไว้ค่ะคือไม่ได้นะคะปีที่ผ่านมาแอดไม่ได้ค่ะนี่เป็นเลขที่แอดเล่นประจำไอ้พวกนี้เป็นตัวที่ไม่ได้ค่ะปีที่ผ่านมานะคะนอกนั้นก็เก็บเรียบค่ะสำหรับปีที่ผ่านมานะคะปีที่ผ่านมา417ก็เพิ่งได้งวดที่ผ่านมานั่นแหละค่ะแต่ว่าปีที่ผ่านมาไม่ได้เพิ่งเพิ่มไปนะคะอันนี้ให้ดู3ตัวเด้อ3ตัวของแอดที่แอดเล่นประจำนะคะทั้งหวยไทยแล้วก็ทุกหวยนะคะอันนี้เป็น
ตัวที่แอดจะเล่นประจำแล้วก็ถือว่าออกบ่อยปีที่ผ่านมาได้เกือบทุกกระดานเลยนะคะสำหรับ3ตัวเรียงออกเยอะมากนะคะปีที่ผ่านมาก็คนอื่นเขาไม่ได้106ไม่ค่อยได้อยู่คนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้106ที่มันออก106 2งวดติดอะค่ะนี่แหละก็แอดก็หาเอากับพวกเรียงบอกเลยแอดจะเล่นชุดนี้ประจำนะคะนี่คือชุด3ตัวที่แอดเล่นประจำทั้งหวยไทยและทุกหวยค่ะทุกหวยถ้าออกนอกเหนือจากนี้ก็คือตายดับแนวค่ะนอกจากบางทีก็ไปเอาในสูตรนะคะบางทีก็เอาในสูตรด้วยแต่งวดนี้แอดก็ไปแค่นี้ละค่ะหวยไทยแอดไม่เอาในสูตรนะคะแอดชอบของแอดแค่นี้นะคะ3ตัวถูกก็ถูกค่ะไม่ถูกก็ตายแค่นั้นละค่ะ3ตัวเป็นเลขที่เล่นประจำนะคะนอกเหนือจากนั้นก็ไปหาเอาตามสูตรเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะคะ